ที่ประหารไปแล้วนะ300 กว่ารายนะ300 กว่ารายบนหลักประหารเนี่ยหลักประหารห้ามเข้าให้ออกอย่างเดียวถ้าเปิดประตูนี้ก็เป็นอันว่าจะต้องมีศพออกมาโดยการประหารชีวิตเพราะว่าพอมาถึงฉันเนี่ยเขาจะรู้กันแล้วว่ามันเป็นด่านสุดท้ายแล้วพอเลยจากฉันไปก็คือเข้าหลักประหารเรือนจำกลางบางขวางแห่งนี้เป็นเรือนจำที่อันตรายที่สุดของประเทศไทยแหล่งรวมนักโทษคดีอุกชะกันทั้งปล้นฆ่าข่มขืนและนักค้ายาเสพติดจากทั่วประเทศจะถูกส่งตัวมาคุมขังรวมกันที่นี่จึงต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยคุ้มกันเข้มงวดมากทำให้ทุกคนที่ผ่านเข้าออกจะต้องถูกตรวจค้นอย่างละเอียดเพื่อป้องกันการลักลอบนำยาเสพติดโทรศัพท์มือถือหรือสิ่งของใดๆที่อาจจะเป็นอาวุธแก่ผู้ต้องขังครับโทรศัพท์มือถือแล้วก็กระเป๋าสตางค์นะครับฝากได้ตรงนี้ครับช่วยแนะนำหน่อยครับเข้าได้เลยครับบนเนื้อที่ 198 ไร่ของคุกบางขวางล้อมรอบด้วยกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 6 เมตรที่ติดตั้งสายไฟแรงสูงมีป้อมปราการรอบกำแพงจำนวน 21 ป้อมพร้อมผลแม่นปืนประจำการตลอด 24 ชั่วโมงแบ่งพื้นที่ควบคุมผู้ต้องขังเป็น 17 แดนซึ่งนักโทษประหารจะอยู่ในแดน 5 แห่งนี้ครับเส้นทางสู่แดนประหารของนักโทษเริ่มต้นขึ้นที่ห้องแห่งนี้ครับโดยปกติที่นี่จะใช้เป็นห้องเยี่ยมญาติแต่เมื่อมีการประหารนักโทษจะถูกควบคุมตัวมาที่นี่เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหากเป็นศาสนาคริสต์ก็จะเป็นบาทหลวงที่มารับฟังคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายในชีวิตและถ้าเป็นมุสลิมก็จะเปิดโอกาสให้ละหมาดเป็นครั้งสุดท้ายครับเมื่อเสร็จนั้นก็จะมีพี่เลี้ยงเจ้าหน้าที่2 คนเนี่ยก็มานำตัวออกไปเพื่อที่จะไปทำพินัยกรรมอะไรที่ไปทำพินัยกรรมไปกินอาหารไปอะไรที่คืออาหารมื้อสุดท้ายอาหารมื้อสุดท้ายฮะหรือจะมีสมบัติทรัพย์สินอะไรจะยกให้จะเขียนจดหมายสั่งเสียญาติอะไรต่างๆเดี๋ยวจะพาก็เป็นส่วนนี้ครับส่วนนี้ที่อาคารหลังนี้เจ้าหน้าที่จะอ่านฎีกาคำสั่งการประหารชีวิตพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อยืนยันตัวรายบุคคลและนักโทษจะมีโอกาสรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายเขียนพินัยกรรมหรือจดหมายสั่งเสียลูกเมียเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตนับจากจุดนี้นักโทษก็จะถูกนำตัวเข้าสู่แดนประหารต้องผ่านต้นโพต้นนี้ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5ที่ท่านทรงโปรดเกล้าให้สร้างเรือนจำแห่งนี้ขึ้นศาลเจ้าพ่อเจตคุปเป็นศาลที่เคารพบูชาของทั้งผู้คุมและผู้ต้องขังทุกคนในเรือนจำซึ่งเส้นทางสู่แดนประหารทุกคนจึงมีโอกาสได้สักการะท่านเป็นครั้งสุดท้ายและไม่มีใครล่วงรู้ว่าพวกเขาอธิษฐานสิ่งใดบางทีอาจจะเป็นคำขอชีวิตสำหรับชีวิตใหม่ในชาติภพหน้าก็เป็นได้ครับจากจุดแรกของขั้นตอนการประหารที่ห้องประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเดินเท้าประมาณ800 เมตรก็จะมาถึงแดนประหารชีวิตครับแดน 11 เป็นสถานที่สำหรับประหารชีวิตโดยเฉพาะที่นี่ไม่มีตึกนอนของผู้ต้องขังแต่เมื่อมีการประหารชีวิตจึงจะนำตัวนักโทษมาดำเนินการประหารที่แดนนี้นักโทษบางรายก็มีอาการเข่าอ่อนได้ครับซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้คุมก็ต้องพยายามประคับประคองกันมาจนถึงที่นี่ให้ได้ครับที่ศาลาเย็นใจนักโทษจะถูกปิดตาก่อนเข้าห้องประหารเพื่อไม่ให้มองเห็นสภาพภายในเพราะเสี่ยงที่นักโทษจะคุ้มคลั่งเพราะทำใจยอมรับไม่ได้ว่าตัวเองกำลังจะตายครับ
และที่นี่คือห้องประหารชีวิตเป็นจุดสุดท้ายของชีวิตที่ไม่เคยมีนักโทษประหารคนไหนมีโอกาสได้เห็นครับ อันนี้คือหลักประหาร นี่คือหลักประหาร ใช้มาตั้งแต่ ใช้มาตั้งแต่ 2478 นี่ผมเดินเข้ามายิ่งใกล้ๆยิ่งขนลุก นะฮะ อันเนี้ยพี่เลี้ยงก็จะพามาที่หลักประหาร ครับ นะเขาก็จะนำนักโทษเนี่ยเข้าไปค่อมหันหน้าไปทางโน้นนะแล้วก็เอามือพนม ที่เนี่ยใช้ประหารชีวิตไปแล้วทั้งหมดกี่ราย ที่ประหารไปแล้วนะ300 กว่ารายนะ 300 กว่าราย บนหลักประหารเนี่ย หลักประหารนะครับอันนี้คือฉากเขาเรียกฉากนะหลังจากที่พี่เลี้ยงพาไปปลูกที่หลักประหารเสร็จแล้วนะนั่นแล้วเขาก็จะเลื่อนตัวนี้มาตรงนี้ห่างประมาณนี้ห่างตรงนี้เนี้ยนะฮะ อ๋อฉากมากั้นไว้ ฉากมากั้นไว้นะฮะแล้วก็เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่สำหรับมาเล็งให้ตรงเนี้ยนะจุดตรงเนี้ยตรงกับ เข้าศูนย์ ตรงกับหัวใจของผู้ต้องขัง แล้วก็ขออโหสิกรรมว่าเราไม่ได้มีข้อบาดหมางไม่ได้มีข้อขัดแย้งกัน แต่ที่พวกเราทำเนี่ยทำด้วยหน้าที่ขอให้อโหสิกรรมกันอย่าได้มาจองเวรจองกรรมกันเลย การยิงเป้าไม่ได้แปลว่าเพชฌฆาตจะยิงเข้าใส่ตัวนักโทษ แต่เป็นการใช้ปืนยิงไปยังเป้าหมายที่อยู่บนฉากซึ่งจะถูกวางตำแหน่งให้ตรงกับหัวใจนักโทษนั่นก็หมายถึงถ้าหากเล็งตำแหน่งพลาดนักโทษจะไม่เสียชีวิตทันทีและจำเป็นต้องยิงซ้ำอีกเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3ตามมาครับ มีโอกาสแบบว่ายิงครั้งแรก แล้วนักโทษไม่เสียชีวิต ก็หัวใจของคนเนี่ยอาจจะมันตำแหน่งที่ปกติทั่วๆไปอาจจะอยู่จุดหนึ่งใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยตำแหน่งหัวใจเนี่ยอาจจะขยับไปจากจุดคนปกติการทำให้เล็งเป้าจากกระสุนปืนเนี่ยอาจจะไม่ตัดขั้วหัวใจจริงๆไม่ตรงกับหัวใจจริงๆก็ยังไม่ตายก็อาจจะต้องทำชุดที่2ที่3ไปนะครับ การประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าเริ่มต้นใช้ครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2478 และปิดฉากลงในปี 2545 รวมระยะเวลา 67 ปีครับ มีนักโทษถูกยิงเป้าทั้งหมด 319 ราย เป็นชาย 316 ราย และหญิง 3 ราย ปี 2546 ประเทศไทยแก้ไขกฎหมายอาญาเปลี่ยนวิธีการประหารชีวิตจากการยิงเป้ามาเป็นการฉีดสารพิษเข้าร่างกาย และประเดิมการประหารครั้งแรกไปเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2546 ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักโทษคดียาเสพติด ซึ่งทั้งหมดถูกนำตัวมาประหารที่อาคารหลังนี้ครับ หลังจากที่ผูกตานักโทษเราจะมีพี่เลี้ยง2 คนคุมนำตัวผู้ที่ถูกประหารมาเข้ามาเพื่อทำพิธีทางศาสนานะครับ มาทำพิธีทางศาสนา เนี่ยจะมีห้องพิธีทางศาสนานะครับแล้วก็จะให้ผู้ต้องขังเข้าไปในนี้ผู้ต้องขังก็จะมาเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะถ้าเป็นศาสนาพุทธก็เราก็จะนิมนต์พระมา ถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็จะมีบาทหลวงถ้าเป็นอิสลามเราก็จะมีที่เกี่ยวกับทางศาสนาเขาแหละ การเทศน์หรือว่าการทำสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรสำหรับนักโทษ คือมาบอกให้นักโทษว่าโอเคเราทำกรรมมานะฮะก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนั้นเพราะฉะนั้นการที่จะถูกประหารชีวิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นการชดใช้กรรมของตัวเองที่มีอยู่นะครับแล้วก็ขอให้ไปสู่สุคติอะไรอย่างเงี้ย และนี่ก็คือเตียงประหารครับ นักโทษจะถูกมัดตรึงกับเตียงให้แน่นจนไม่สามารถขยับเขยื่อนร่างกายและแขนทั้ง2 ข้างที่อยู่ในท่ากางออกแบบนี้ครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะติดเครื่องวัดการเต้นของหัวใจที่ร่างกายนักโทษสำหรับตรวจสอบการตายหลังการฉีดยาแทงเข็ม
ที่เชื่อมต่อสายยางเข้ากับเครื่องฉีดยาที่บริเวณเส้นเลือดใหญ่ เจ้าหน้าที่ผู้คุมกดสวิตช์ไฟเพื่อให้สัญญาณการประหารชีวิต เมื่อไฟสีเขียวสว่างเพชฌฆาตจะฉีดยาตัวที่1สีเหลืองฉีดยาตัวที่2และสีแดงคือยาที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นภายในเวลาไม่เกิน10นาทีก็จะหมดลมหายใจครับหลังจากนั้นร่างไร้วิญญาณก็จะถูกเก็บไว้ที่ซองเก็บศพที่เห็นนี้เป็นเวลา12ชั่วโมงเพื่อให้แน่ใจว่านักโทษเสียชีวิตแล้วจริงๆครับ คือตัวยาที่ฉีดเนี่ยมันจะมีอยู่3ก็คือชนิดแรกก็คือทำให้เขาหลับไปยาชนิดที่2ก็คือทำไม่ให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวนะยาที่3ก็คือยาที่ทำให้หัวใจไม่เต้น ทั้งหมดเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความทรมานกับมนุษ ไม่ ย์ ให้เกิดความทรมานน้อยกว่าการยิงเป้า มีกรณีไหนบ้างที่การประหารจะถูกเลื่อนออกไป กระทรวงยุติธรรมจะสั่งการมาที่กรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ก็จะสั่งมาที่เรือนจำเนี่ยจะประหารแล้วแต่ปรากฏว่านักโทษคนนั้นน่ะป่วย ไม่ประหาร ถ้าป่วยนี่ก็เลื่อนได้ เลื่อนไปจนกระทั่งเขาหาย ครับ นะครับถ้าเป็นผู้หญิงที่กำลังท้องก็ไม่ประหารในระหว่างนี้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดผู้หญิงท้องจะรอให้คลอดก่อน ต้อง เหรอ ให้คลอดก่อนให้คลอดก่อนนะวันพระวันเข้าพรรษา วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันสำคัญของชาติอะไรอย่างนี้เราไม่ประหาร ผมเข้าใจว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะหน้าที่และสิ่งที่ต้องปฏิบัติ ใช่ แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวจริง ๆ ของท่านแล้วเนี่ยในการที่จะสั่งให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับมนุษย์1 คนเนี่ยจริง ๆ แล้วท่านรู้สึกยังไงบ้าง ผมเองเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเนี่ยนะฮะก็เราก็ไม่อยากไปทำลายชีวิตของผู้ใดนะครับผมเองเนี่ยมีความเห็นว่าการฆ่าคนเนี่ยจะโดยวิธีอะไรก็ตามทีมันเป็นเรื่องของไอ้หน้าที่ก็คือหน้าที่นะแต่ความเอ็นเนี่ยผมไม่อยากให้มีนะครับไม่อยากให้มีการประหารชีวิตคนมีวิธีอื่นเยอะแยะแล้วก็ไอ้การประหารชีวิตมันไม่ใช่เป็นการแก้ที่ถูกต้องนะความเห็นของผมนะอยากให้เลิกการประหารชีวิตไปด้วยซ้ำไป ประตูสีแดงที่ติดอยู่กับห้องประหารชีวิตคือเส้นทางนำศพนักโทษประหารออกจากเรือนจำทุกคนในเรือนจำบางขวางเรียกมันว่าประตูผีครับ อีกด้านหนึ่งของประตูจะเชื่อมกับพื้นที่เก็บศพของวัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรีปกติประตูบานนี้จะถูกปิดตายแต่หากมันถูกเปิดออกเมื่อไหร่ชาวบ้านละแวกนี้จะทราบทันทีว่ามีการประหารชีวิตเกิดขึ้นภายในเรือนจำบางขวางครับ ประตูแดง เป็นประตูที่จะเอาศพนักโทษประหารชีวิตออก ครับ นักโทษธรรมดาออกไม่ได้ถ้าตายในเรือนจำธรรมดาก็ออกข้างหน้า ถ้าตายด้วยอาการป่วยหรืออะไรต้องออกข้างหน้า ออกข้างหน้าเพราะต้องไปสถาบันนิติเวช ครับ แต่ถ้าหากว่าตายด้วยการประหารออกประตูนี้ เท่านั้น เท่านั้นตายอย่างอื่นไม่ได้ เดี๋ยวนะหลวงพ่อนี่คือประตูเดียวที่เชื่อมระหว่าง ข้างในกับข้างนอกได้ ข้างในกับข้างนอกยกเว้นประตูหน้าของเรือนจำ นอกจากประตูหน้าแล้วมีประตูนี้ประตูเดียวที่จะเข้าไปได้ เราสามารถเข้าไปได้ไหมฮะ ประตูเนี่ยดอกข้างในอีกดอก คือล็อกทั้งข้างนอกและข้างใน ข้างนอก แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะต้องขนย้ายศพของนักโทษ ต้องมาเปิดข้างนอก เราก็ต้องคุยกันให้เรียบร้อย แล้วก็ โอ้ เปิด นี่ ข้างใน ต้องเปิดทั้งสองฝั่ง คือข้างในเขาจะเตรียมพร้อมที่จะเอาออกข้างนอกก็มาเปิด ครับ แล้วก็จะมีวิทยุถึงกัน ผมเห็นมันมีสนิมเนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้ใช้มานาน 3 ปีกว่าแล้ว อันนี้3 ปีกว่าที่ยังไม่ได้ ไม่ได้ประหารชีวิตมา3 ปีจับดูได้นะจับ นอนจริ ดู งๆ ได้นะมันไม่มีอะไรสิงอยู่หรอก อันนี้ประตูนี่คือยังไงห้ามเข้า ห้ามเข้าให้ออกอย่างเดียว แต่เฉพาะคนที่จะหามออก อืม
แต่ว่าคนธรรมดาจะมาไขเข้าไปไม่ได้ แต่ถ้าเปิดประตูนี้ก็เป็นอันว่าจะต้องมีศพออกมาโดยการประหารชีวิตถ้าไม่งั้นจะไม่เปิดปิดตาอยู่อย่างนี้ สุสานแห่งนี้คือสถานที่เก็บศพนักโทษประหารของกรมราชทัณฑ์แยกส่วนกับที่เก็บศพญาติโยมของทางวัด หากสังเกตให้ดีจะเห็นช่องหนึ่งมีปูนโบกปิดอยู่ ภายในเป็นศพนักโทษประหารที่ยังไม่มีญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลและถ้าภายในเวลา 6 ปี ไม่มีใครมาติดต่อรับศพทางวัดก็จะช่วยเหลือดำเนินการแทนครับ แสดงว่าส่วนนี้คือยังไม่ได้เผา ยังไม่ได้เผานั่นนะยังอยู่อีกศพ เพราะอะไรถึงยังไม่ได้เผา ญาติไม่มารับ อ๋อนี่คือไม่มีญาติในกรณีที่ไม่มีญาติแล้วเราก็ต้องเก็บเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ถ้าตายมาอีกก็ต้องเก็บเข้าไปอีก ตายมาอีกก็ต้องเก็บเข้าไปอีกจนกว่ามันจะเต็มมา20 ช่องเนี่ย เราก็ล้างทีหนึ่ง ตามทีแต่ไม่ถึงอะไม่ แล้วจำเป็นไหมว่าจะต้องรอญาติหรือไม่ ก็โดยกฎหมายต้อง4 ปีจะเอาเขาขึ้นมาทำอะไรได้แบ่งไปครบ4 ปีก็ฟ้อง พระมหานันทาเล่าว่าส่วนใหญ่การประหารชีวิตมักเกิดขึ้นหลังจากเวลา 4 โมงเย็นซึ่งตลอดระยะเวลา 14 ปีที่ผ่านมาได้รับกิจนิมนต์ให้เข้าไปเทศนาสั่งสอนนักโทษประหารภายในเรือนจำบางขวางไม่น้อยกว่า 40 คนแล้วครับ คือเขาจะมาตอนประมาณสัก4 โมงเย็นเนี่ยยังเร็ว3 โมงเย็นพอมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาเอารถมาคอยเลยเรารับเราไปเลย เราหลวงพ่อเข้าไปเทศ ไปเทศข้างใน เทศเรื่องอะไรครับ ก็เทศเรื่องกรรมบ้าง เรื่องอย่าจองเวรบ้าง เรื่องบุญบ้างบาปบ้าง แล้วนักโทษแต่ละคนในแต่ละกรณีหลวงพ่อเทศเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันดูสีหน้านักโทษเป็นเกณฑ์ ดูด้วยสีหน้านักโทษนะฮะ 1สีหน้า แล้วก็2แล้วก็ดูว่าประหารกี่คน แต่ส่วนมากหนี้ไม่พ้นคือจะเทศเรื่องกรรม ส่วนใหญ่จะเทศเรื่องกรรม คือให้ยอมรับสภาพที่เราต้องประสบอยู่ ยอมรับสภาพในกรรม คือบางคนก็จะฝืนว่าผิดบ้างไม่ผิดบ้างทำนองนี้นะ แปลว่าเขากำลังจะถูกประหารแต่เขายังรู้สึกว่าเขาไม่ผิด ก็มีอย่างนั้นก็มีคือดูจากในหนังสือที่เขาเคยเขียนให้ญาติมาแล้วญาติมาอ่านให้ฟัง เพราะว่าเขาจะมีการเขียนพินัยกรรมเขียนอะไรเนี่ยบางคนก็เขียนถึงลูกบ้างเมียบ้างพ่อบ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเช้าขึ้นมาเขามาเอาศพไปเผา ครับ ญาติก็จะเอาหนังสือมาให้อ่านดูบ้างอะไร ภาวะตอนนั้นของตัวนักโทษเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะไม่เหมือนกันนะก็ส่วนใหญ่ก็จะกลัว เพราะว่าพอมาถึงฉันเนี่ยเขาจะรู้กันแล้วว่ามันเป็นด่านสุดท้ายแล้วพอเลยจากฉันไปก็คือเขาหลักประหารแต่ว่าส่วนมากบางคนติดมา4 ปี3 ปีเกือบคนก็เกือบ10 ปีเนี่ยก็ทำใจได้แล้วรู้แล้วก็แต่ว่าบางคนก็ถึงก็เข่าอ่อนกัน ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพันออฟฟิเชียลนะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ